เอาล่ะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้ก่อนจะเอาเศษเหรียญในกระเป๋าไปซื้อน้ำหรือโยนทิ้งไว้ตรงที่วางแก้วในรถลองฟังทางนี้กันก่อนเพราะวันนี้เราจะมาเปิดความลับสุดยอดที่ซ่อนอยู่ในของธรรมดาที่เราจับกันอยู่ทุกวันใครจะไปเชื่อล่ะครับว่ามันอาจจะมีมูลค่ามหาศาลซ่อนอยู่แบบที่เราคาดไม่ถึงเลยล่ะครับลองตั้งคำถามเล่นๆดูนะเหรียญ10 บาทธรรมดาในกระเป๋าเนี่ย มันจะเป็นแจ็คพอตก้อนโตที่ซ่อนอยู่ได้จริงๆหรอ ฟังดูเหมือนนิยายใช่ไหมล่ะครับ แต่เดี๋ยวพอเราได้เจาะลึกข้อมูลทั้งหมดในวันนี้แล้ว รับรองเลยว่ามุมมองที่เรามีต่อเศษเหรียญพวกนี้จะเปลี่ยนไปตลอดกาลอย่างแน่นอน มาเริ่มกันที่ตัวเลขนี้ก่อนเลย 68,000 บาท ฟังไม่ผิดหรอกครับ นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขมโนตั้งกันขึ้นมาลอยๆ แต่มันคือมูลค่าสูงสุดในตลาดนักสะสมที่มีการซื้อขายกันจริงๆ เป็นเครื่องยืนยันชั้นดีเลยว่าการล่าสมบัติเหรียญกระสาบเนี่ยเดิมพันมันสูงมากจริงๆ ลองคิดดูสิ เหรียญหน้าตาธรรมดาที่หน้าเหรียญบอกมูลค่าแค่10 บาท แต่ราคาพุ่งไปถึงหลักหมื่นได้ยังไง ทีนี้เรามาเจาะลึกโครงสร้างของมันกันหน่อยเหรียญ10 บาทมาตรฐานที่เราใช้กันอยู่เนี่ยไม่ใช่แค่เอาแผ่นโลหะมาปั๊มแล้วจบนะแต่มันคืองานวิศวกรรมแบบ2โลหะหรือที่เรียกกันว่า bimetallic ซึ่งมีความซับซ้อนและสวยงามมากๆการจะเอาโลหะ2ชนิดมาผสานเข้าด้วยกันได้เป๊ะขนาดนี้ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเลยทีเดียวและไอ้ความซับซ้อนตรงนี้นี่แหละที่เป็นตัวจุดประกายความพิเศษทั้งหมดที่เรากำลังจะพูดถึงกันลองดูสเปคทางเทคนิคของมันนิดนึงครับเหรียญนี้ถูกออกแบบมาให้มีน้ำหนักเป๊ะๆที่ 8.5 กรัมเส้นผ่านศูนย์กลาง26มิลลิเมตรและไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้โครงสร้างที่เป็นเอกลักษณ์วงแหวนรอบนอกเป็นทองเหลืองสีทองส่วนแกนกลางเป็นนิกเกิลสีเงินกระบวนการที่ต้องบีบอัดโลหะ2ชนิดที่ต่างกันสุดขั้วให้กลายเป็นชิ้นเดียวนี้แหละถือเป็นความท้าทายสุดๆทางวิศวกรรมและมันก็นำไปสู่จุดกำเนิดของเหรียญล้ำค่ามากมายเลยและด้วยความยากของกระบวนการผลิตนี้เองมันเลยทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่นักสะสมเรียกกันว่าเพชรในกองทรายลองนึกภาพตามนะย้อนกลับไปช่วงกลางทศวรรษที่ 1990 โรงกระสาบของไทยผลิตเหรียญพวกนี้ออกมามหาศาลมากเพื่อใช้ในวาระสำคัญระดับชาติพอต้องผลิตออกมาเป็นล้านเหรียญแน่นอนว่าเครื่องจักรมันก็ต้องมีจังหวะสะดุดหรือคลาดเคลื่อนกันบ้างนิดๆหน่อยๆซึ่งความผิดพลาดหลุดสเปคเล็กๆพวกนี้นี่แหละที่กลายมาเป็นแรร์ไอเทมที่คนตามหากันพลิกแผ่นดินเอาล่ะมาดูเป้าหมายแรกกันเลยเหรียญ10 บาทที่ระลึกระดับตำนานเหรียญกาญจนาภิเษกปีพุทธศักราช 2538 นั่นเองเหรียญนี้ถูกผลิตขึ้นในปี 1995 เพื่อฉลองวาระประวัติศาสตร์การครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งถ้าสังเกตดีๆรายละเอียดของพระบรมรูปบนหน้าเหรียญคือทำออกมาได้งดงามไร้ที่ติจริงๆแต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับสภาพของเหรียญถึงแม้ว่าแทบทุกบ้านจะเก็บเหรียญนี้ไว้เป็นที่ระลึกแต่ส่วนใหญ่ก็คือผ่านการใช้งานมาแล้วเป็นรอยขีดข่วนไปตามกาลเวลาสภาพที่สมบูรณ์แบบระดับที่นักสะสมยอมคว้ากระเป๋าจ่ายเนี่ยตัวอักษรมันต้องคมกริบแบบ100%ไร้ริ้วรอยและต้องมีสิ่งที่เรียกว่าผิวเดิมคือมีความเงางามจากโรงกระสาบแบบไม่เคยผ่านมือใครมาก่อนเลยซึ่งบอกเลยว่าหายากมากๆและนี่แหละคือคำตอบว่าทำไมตัวเลข 68,000 บาทถึงเป็นเรื่องจริงถ้าเกิดว่าไปเจอเหรียญปี 2538 ในสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งาน หรือ uncirculated ที่สมบูรณ์แบบเป๊ะๆอย่างที่เพิ่งบอกไป มูลค่าในตลาดของมันพุ่งปรี๊ดไปแต่ 68,000 บาทได้สบายๆเลยนะ นี่แหละการเสกเงิน 10 บาทให้กลายเป็นเงินหมื่นของจริง ขยับมาดูเป้าหมายที่ 2 กันบ้าง น่าสนใจไม่แพ้กันเลย นั่นคือเหรียญการประชุมสมัชชาสหประชาชาติหรือ UN Summit ปีพุทธศักราช 2537 เหรียญนี้ผลิตในปี 1994 เพื่อฉลองการประชุมระดับนานาชาติครั้งสำคัญที่ไทยเป็นเจ้าภาพ ความว้าวของมันอยู่ตรงด้านหลังครับที่มีการแกะสลักรายละเอียดของพระที่นั่งอนันตสมาคมได้แบบประณีตสุดๆสำหรับตัวนี้มูลค่าสูงสุดปาเข้าไปถึง 44,000 บาทเลยทีเดียวแน่นอนว่ากฎเหล็กก็ยังเหมือนเดิมคือต้องเป็นเหรียญเกรดท็อปสุดไม่มีรอยขูดขีดลึกๆหรือรอยช้ำจากการใช้งานหนักลองคิดดูเล่นๆนะหลายคนอาจจะเคยเผลอเอาเหรียญนี้ไปซื้อของโดยไม่ได้สังเกตแต่ถ้าใครตาดีเก็บมันไว้ในสภาพกริบๆมูลค่าของมันคือเทียบเท่าเงินเดือนหลายเดือนเลยนะนั่นตอนนี้เรากำลังจะก้าวเข้าสู่อีกเลเวลของการล่าสมบัติแล้ว
พวกนักสะสมระดับตัวท็อปๆเนี่ยเขาถึงขั้นต้องพกแว่นขยายมัดส่องกันเลยเพื่อหาความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆจากเครื่องจักรหรือที่เราเรียกกันติดปากว่าเหรียญตลกเชื่อไหมครับว่ารอยตำหนิจากการผลิตพวกนี้ทำให้มูลค่าของเหรียญพุ่งกระฉูดแบบทวีคูณเลยเพราะมันมีแค่ชิ้นเดียวในโลกเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวที่ไม่มีทางผลิตซ้ำได้อีกแล้วมาดูกันว่าความผิดพลาดแบบแรกคืออะไรเราเรียกมันว่า double strikes หรือการปั๊มซ้ำครับมันคือความคลาดเคลื่อนของเครื่องจักรตอนที่กระแทกลงไปทำให้ตัวอักษรหรือลวดลายดูเบลอๆซ้อนทับกันหรือเหมือนมีเงาซ้อนขึ้นมาแบบนั้นเลยถ้าลองเอาแว่นขยายส่องแล้วเจอดีเทลแบบนี้แล้วก็ยิ้มมุมปากได้เลยเพราะมันไม่ใช่เหรียญธรรมดาอีกต่อไปแล้วถัดมาแบบที่2คือ rotated dies หรือที่วงกว้างเรียกว่าบล็อกขยื่นหมุนอันนี้แรร์ไอเทมของแท้มันเกิดจากการที่บล็อกปั๊มด้านหน้ากับด้านหลังมันไม่ตรงกันตามองศามาตรฐานคือมันเบี้ยวไปนิดนึงตอนปั๊มแค่การบิดเบี้ยวองศาผิดไปนิดเดียวเนี่ยแหละสามารถเปลี่ยนเศษเงินธรรมดาให้กลายเป็นสินทรัพย์ลับมูลค่าหลักหมื่นได้แบบชั่วข้ามคืนและมาถึงไฮไลท์ความผิดพลาดที่ซับซ้อนที่สุด off center insert หรือแกนกลางเคลื่อนถ้ามองในมุมฟิสิกส์ของการผลิตเหรียญแบบ2โลหะนี่คือเออร์เรอร์แบบเฉพาะตัวสุดๆที่แกนกลางนิกเกิลสีเงินมันถูกดันเยื้องออกไปจากศูนย์กลางของวงแหวนทองเหลืองรูปร่างมันจะดูแปลกตาไปเลยและความแปลกประหลาดนี้นี่แหละที่ทำเอานักสะสมถึงกับยอมทุ่มไม่อั้นเพื่อให้ได้มาครอบครองแต่เดี๋ยวก่อนนะการเจอเหรียญแรพวกนี้มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นขั้นตอนที่ชี้เป็นชี้ตายจริงๆคือเราต้องรู้วิธีเก็บรักษามันให้อยู่ในสภาพเดิมให้ได้เพราะถ้าดูแลผิดวิธีแล้วก็มูลค่าหลักหมื่นที่เราคุยกันมาทั้งหมดเมื่อกี้อาจจะปลิวหายวับไปกับตาเลยก็ได้อันนี้ต้องขอเตือนด้วยความหวังดีเลยนะในวงการเขามีคำว่าอาชญากรรมทางเหรียญกระสาบซึ่งไม่ได้พูดเกินจริงเลยสักนิดใครที่คิดจะเอาเหรียญไปขัดเงาหรือเอาสารเคมีมาล้างทำความสะอาดให้มันดูใหม่เอี่ยมหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะการทำแบบนั้นจะทำลายมูลค่าของเหรียญลงไปกว่า 90% ในพริบตากฎเหล็กข้อเดียวเลยคือห้ามทำความสะอาดเหรียญเก่าเด็ดขาดลองเทียบกันดูชัดๆครับมือใหม่มักจะเข้าใจผิดคิดว่าเหรียญแพงๆมันต้องเงาวับวิ้งวับขัดซะจนเหมือนเพิ่งออกจากโรงงานแต่สำหรับนักสะสมระดับมืออาชีพเขาไม่ได้มองหาความเงาเลยเขาต้องการสิ่งที่เรียกว่าแพทินาหรือคราบความเก่าตามธรรมชาติต่างหากเพราะคราบพวกนี้มันคือร่องรอยแห่งการเวลาเป็นหลักฐานชั้นดีที่ยืนยันว่านี่แหละคือชิ้นส่วนประวัติศาสตร์ของแท้ที่ไม่เคยผ่านการดัดแปลงมาเลยเพราะฉะนั้นวิธีการจัดเก็บคือเรื่องซีเรียสมากมาดูสเต็ปที่ถูกต้องกันขั้นแรกเวลาหยิบให้จับเบาๆที่ขอบเหรียญด้านนอกเท่านั้นห้ามเอานิ้วไปแตะหน้าเหรียญเด็ดขาดขั้นที่2จับใส่ซองพลาสติกใสหรือกล่องกันความชื้นทันทีและขั้นสุดท้ายเก็บมันไว้ในที่ที่ปลอดภัยค่อยระวังเรื่องความชื้นและรอยขีดข่วนให้ดีแค่นี้ก็เป็นการรักษามูลค่าของมันไว้ได้แล้วเอาล่ะฟังมาถึงตรงนี้เป้าหมายของเราชัดเจนแล้วใช่ไหมล่ะจบจากตรงนี้ไปคงต้องรีบไปงัดกระปุกออมสินเก่าๆหรือลิ้นชักโต๊ะทำงานหรือไปค้นตามที่วางแก้วในรถดูแล้วลองหยิบเหรียญ10 บาททุกเหรียญขึ้นมาดูมองหาปีพุทธศักราชวิเศษอย่าง 2537 และ 2538 ส่องดูความเป๊ะของการวางตำแหน่งโลหะและความคมชัดของตัวอักษรให้ดีๆไม่แน่ว่าโชคอาจจะเข้าข้างเราก็ได้นะสรุปแล้วการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้นำไปสู่คำถามที่น่าตื่นเต้นที่สุดที่เราทุกคนต้องไปลุ้นกันเอาเองเหรียญ10 บาทเหรียญต่อไปที่เราล้วงขึ้นมาจากกระเป๋ามันจะเป็นแค่เศษเงินทอนธรรมดาหรือมันจะเป็นโชคลาภก้อนโตที่ซ่อนอยู่และอาจเปลี่ยนชีวิตเราได้เลยเอาล่ะไปเตรียมแว่นขยายให้พร้อมและขอให้ทุกคนสนุกกับการล่าสมบัตินะครับ